ย้อนกลับไปราว 2,000 ปีก่อนคริสตกาลณดินแดนที่ปัจจุบันคือภูมิภาคมีโซอเมริกาโดยเฉพาะในแอ่งเปเตนทางตอนเหนือของกัวเตมาลาที่นี่ไม่ใช่ดินแดนแห่งความสะดวกสบายแต่มันคือป่าดิบชื้นที่รกทึบร้อนระอุและอันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของโลกลองจินตนาการถึงบรรยากาศรอบตัวคุณต้นมะฮอกกานีและต้นเซอีใบยักษ์สูงเสียดฟ้าจนบดบังแสงอาทิตย์เบื้องบนความชื้นในอากาศสูงจนคุณรู้สึกเหนียวเหนอะหนะแทบจะในทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปเสียงร้องโหยหวนของลิงฮาวเลอร์ดังก้องกังวานไปทั่วผืนป่าสลับกับเสียงกระพือปีกของนกมาคอนกเกวเซาและเสียงฝีเท้าอันแผ่วเบาของจากัวสัตว์นักล่าที่เป็นดั่งเทพเจ้าแห่งรัตติการภายใต้สภาพแวดล้อมที่เหมือนจะปฏิเสธการมีอยู่ของมนุษย์เช่นนี้เองที่อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกได้ถือกำเนิดขึ้นชาวมายาไม่ได้มองว่าตนเองเป็นผู้พิชิตธรรมชาติแต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรที่ต้องหล่อเลี้ยงด้วยเลือดและศรัทธาตามคัมภีร์โบราณโปโปวูซึ่งเป็นคัมภีร์แห่งการสร้างโลกของชาวมายากลุ่มคีเชถวยเทพได้พยายามสร้างมนุษย์ขึ้นมาหลายครั้งเพื่อให้ออกนามและบูชาพวกตนครั้งแรกพวกเขาสร้างมนุษย์จากดินโคลนแต่มันเปราะบางละลายน้ำและไร้สติปัญญาครั้งที่สองพวกเขาสร้างมนุษย์จากไม้มนุษย์ไม้เหล่านี้ขยายพันธุ์ได้เดินได้แต่วิญญาณว่างเปล่าพวกเขาไร้ความทรงจำเกี่ยวกับผู้สร้างไม่มีการเคารพบูชาถวยเทพจึงโกรธเกรี้ยวและบันดาลให้เกิดน้ำท่วมใหญ่สัตว์ป่าและแม้แต่เครื่องใช้ในบ้านลุกขึ้นมาทำลายมนุษย์ไม้ผู้ที่รอดชีวิตหนีเข้าป่าและกลายเป็นลิงในปัจจุบันครั้งสุดท้ายถวยเทพค้นพบพืชชนิดหนึ่งในหุบเขาปักซิลนั่นคือข้าวโพดเทพธิดาแห่งการบดได้นำเมล็ดข้าวโพดสีขาวและสีเหลืองมาบดผสมกับน้ำบางตำนานกล่าวว่าผสมกับเลือดของถวยเทพเองปั้นขึ้นมาเป็นมนุษย์4 คนแรกนี่คือเหตุผลที่ชาวมายาเรียกตนเองว่าบุตรแห่งข้าวโพดข้าวโพดไม่ใช่แค่พืชผลทางการเกษตรแต่มันคือเนื้อหนังมังสาของพวกเขาการปลูกข้าวโพดคือพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ทุกเมล็ดที่หย่อนลงดินคือการจำลองการสร้างโลกและเป็นจุดเริ่มต้นของวิถีชีวิตที่เปลี่ยนจากคนเก็บของป่าล่าสัตว์มาเป็นผู้ตั้งถิ่นฐานถาวรเมื่อมีข้าวโพดประชากรก็เริ่มขยายตัวจากหมู่บ้านเล็กๆที่สร้างด้วยไม้และหลังคามุงจากราว 1,000 ปีก่อนคริสตกาลชาวมายาเริ่มเรียนรู้การจัดการแหล่งน้ำพวกเขาสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อกักเก็บน้ำฝนไว้ใช้ในฤดูแล้งที่ยาวนานเมื่ออาหารและน้ำมั่นคงชนชั้นทางสังคมก็เริ่มก่อตัวขึ้นในช่วงรอยต่อของยุคก่อนคลาสสิกราว 600 ถึง 400 ปีก่อนคริสตกาลนครยุคเริ่มปรากฏขึ้นกลางป่าลึกนครที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งคือนครนักเบะตามมาด้วยมหานครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคแรกนั่นคือเอลมิราดอร์การสร้างนครเอลมิราดอร์คือข้อพิสูจน์ถึงความมุมานะระดับบ้าคลั่งของมนุษยชาติชาวมายาไม่มีล้อเกวียนไม่มีสัตว์พาหนะอย่างม้าวัวหรือลาและไม่มีเครื่องมือโลหะทุกอย่างพึ่งพาแรงงานคนและเครื่องมือทูฟหรือหินเหล็กไฟจินตนาการถึงแรงงานนับหมื่นคนท่ามกลางอากาศร้อนชื้นสกัดหินปูนก้อนมหึมาด้วยหินผาแบกหินเหล่านั้นขึ้นหลังแล้วเดินเท้าเป็นระยะทางไกลเพื่อนำมาก่อสร้างพีระมิดลันดานซึ่งเป็นศูนย์กลางของนครเอลมิราดอร์พีระมิดนี้มีฐานกว้างจนสามารถนำสนามฟุตบอลหลายสนามไปวางไว้ได้และสูงตระหง่านเหนือยอดไม้กว่า70 เมตรปริมาตรของมันใหญ่กว่ามหาพีระมิดแห่งกีซ่าในอียิปต์เสียอีกหากนับรวมฐานรากทำไมพวกเขาจึงต้องสร้างสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่โตขนาดนี้คำตอบคืออำนาจและศาสนาบนยอดพีระมิดเหล่านี้ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยแต่เป็นวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่ทาด้วยปูนสตุกโกสีแดงฉานกษัตริย์องค์แรกๆของมายาเริ่มสถาปนาตนเองขึ้นเป็นคูฮุลอาฮาวหรือกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์ผู้เป็นตัวกลางหนึ่งเดียวระหว่างโลกมนุษย์
โลกบาดาลหรือชีบัลบาและสวรรค์เมื่อกษัตริย์ยืนบนยอดพีระมิดลันดานในยามเช้าแสงอาทิตย์แรกจะสาดส่องกระทบวิหารสีแดงประชาชนเบื้องล่างจะมองขึ้นไปเห็นร่างของผู้นำที่อาบด้วยแสงตะวันดั่งเทพเจ้าที่จุติลงมาบนโลกมนุษย์แต่มหานครเอลมิราดอร์กลับมีอายุไขไม่ยืนยาวนักราวคริสตศักราช150นครแห่งนี้ถูกทิ้งร้างไปอย่างปริศนานักโบราณคดีเชื่อว่าความพยายามในการสร้างนครที่ใหญ่โตเกินไปนำไปสู่การตัดไม้ทำลายป่าอย่างมหาศาลเพื่อเอาไม้มาเผาเป็นปูนสตุกโก้สิ่งนี้ทำให้หน้าดินเสื่อมโทรมระบบนิเวศพังทลายและนำไปสู่การล่มสลายครั้งแรกสุดของชาวมายาทว่าการล่มสลายของเอลมิราดอร์ไม่ใช่จุดจบมันเป็นเพียงการส่งไม้ต่อให้กับการผงาดขึ้นของนครรัฐที่คุ้นหูเรามากกว่าอย่างติการและยุคทองที่เต็มไปด้วยการนองเลือดดาราศาสตร์และจารึกปริศนาที่กำลังจะเริ่มต้นเมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงคริสตศักราชที่250อารยธรรมมายาได้ก้าวเข้าสู่สิ่งที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่ายุคคลาสสิกยุคทองที่ความรู้สถาปัตยกรรมและความกระหายเลือดพุ่งทะยานถึงขีดสุดลองจินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่ใจกลางจัตุรัสใหญ่ของมหานครติคาลหรือที่ชาวมายาเรียกกันในชื่อมูตุลในช่วงศตวรรษที่7แสงแดดแผดเผาลงมาสะท้อนกับพื้นลานกว้างที่ปูด้วยปูนสตุกโคสีขาวบริสุทธิ์จนแสบตารอบตัวคุณคือฝูงชนนับหมื่นคนทั้งพ่อค้าที่นำขนนกเกวตซัลสีเขียวมรกตหยกสีเขียวใสจากแม่น้ำโมตากวาและเมล็ดโกโก้ซึ่งใช้แทนเงินตรามาแลกเปลี่ยนกันกลิ่นฉุนของยางไม้โคปานที่ถูกเผาเป็นธูปบูชาลอยคลุ้งไปทั่วผสมกับกลิ่นเหงื่อและกลิ่นดินเบื้องหน้าของคุณคือสถาปัตยกรรมที่ท้าทายแรงโน้มถ่วงพีระมิดของยุคคลาสสิกไม่ได้มีฐานกว้างเทอะทะแบบยุคก่อนหน้าอีกต่อไปแต่มันถูกออกแบบให้สูงชันแคบและพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าดั่งบันไดที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์และสวรรค์บนยอดพีระมิดคือวิหารที่ประดับด้วยหอนหลังคาสลักเป็นรูปใบหน้าของทวยเทพและกษัตริย์ที่ทาสีแดงสดสีน้ำเงินมายาและสีเหลืองอารามแต่เบื้องหลังความงดงามและรุ่งเรืองนี้โลกของชาวมายาไม่ได้สงบสุขเลยอารยธรรมมายาในยุคคลาสสิกไม่เคยรวมตัวกันเป็นจักรวรรดิเดียวแบบโรมหรือจีนพวกเขาแบ่งออกเป็นนครรัฐกว่า40แห่งที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วภูมิภาคเมโสอเมริกาแต่ละเมืองมีกษัตริย์ของตนเองมีกองทัพของตนเองและขับเคลื่อนด้วยระบบพันธมิตรที่ซับซ้อนและการหักหลังที่โหดเหี้ยมบรรยากาศทางการเมืองในยุคนั้นคล้ายคลึงกับยุคกรีกโบราณที่มีเอเธนส์และสปาร์ตาเป็นขั้วอำนาจในโลกของมายาขั้วอำนาจหลักสองฝั่งที่ทำสงครามแย่งชิงความเป็นใหญ่กันยาวนานนับศตวรรษคือติคาวและมหาอำนาจทางตอนเหนืออย่างคาลักมุนซึ่งปกครองโดยราชวงศ์ที่ใช้สัญลักษณ์รูปหัวงูหรือที่รู้จักกันในนามอาณาจักรแห่งงูสำหรับชาวมายาสงครามไม่ใช่เรื่องของการยกทัพไปยึดครองดินแดนหรือเผาทำลายเมืองให้ราบคาบเพียงอย่างเดียวแต่มันคือพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ผูกพันกับความเชื่อเรื่องดาราศาสตร์อย่างแยกไม่ออกในยุคสมัยของเราดาวศุกร์อาจจะแทนเทพเจ้าแห่งความรักและความงามแต่สำหรับนักดาราศาสตร์ชาวมายาที่เฝ้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืนจากหอดูดาวศิลาพวกเขามองเห็นดาวศุกร์หรือฉักเอ็กในฐานะเทพเจ้าแห่งสงครามและความตายชาวมายาสังเกตการโคจรของดาวศุกร์อย่างแม่นยำพวกเขารู้ว่าเมื่อใดที่ดาวศุกร์ปรากฏตัวขึ้นเหนือเส้นขอบฟ้าในฐานะดาวรุ่งหลังจากการหายไปจากท้องฟ้าชั่วขณะแสงแรกที่มันสาดส่องลงมาคือสัญญาณแห่งลางร้ายและคมหอกแห่งการทำลายล้างเมื่อการคำนวณทางดาราศาสตร์บอกว่าถึงเวลาที่เหมาะสมกษัตริย์จะสั่งให้ลั่นกล่องไม้และเป่าสังเสียงทุ้มต่ำแก้วหูของหอยสังดังกังวานไปทั่วป่าเป็นสัญญาณเปิดฉากสิ่งที่นักจารึกวิทยาในปัจจุบันเรียกว่าสงครามแห่งดวงดาวคำนี้ถูกตั้งขึ้นตามอักขระภาพมายาที่มักสลักรูปดาวบนเปลือกหอยหยดน้ำหมายถึงการโจมตีที่กำหนดโดยดวงดาว
ลองนึกภาพกองทัพมายาที่เคลื่อนตัวผ่านป่าดิบชื้นนักรบไม่ได้สวมเกราะเหล็กแต่สวมชุดเกราะที่ทำจากผ้าฝ้ายยัดนุ่นหนาที่เหนียวพอจะรับแรงกระแทกจากหินได้ร่างกายของพวกเขาเพ้นด้วยสีแดงและสีดำเพื่อข่มขวัญศัตรูสวมหมวกที่ทำจากไม้สลักรูปหัวจากัวหรือนกอินทรีอาวุธในมือคือหอกยาวหอกสัตว์และกระบองไม้ที่ฝังด้วยใบมีดออฟซิเดียนซึ่งเป็นแก้วภูเขาไฟที่คมกริบยิ่งกว่ามีดผ่าตัดในยุคปัจจุบันมันสามารถฟันตัดแขนขาขาดได้ในการตวัดเพียงครั้งเดียวเป้าหมายสูงสุดของการทำสงครามไม่ใช่การสังหารหมู่แต่คือการจับเป็นโดยเฉพาะการจับตัวกษัตริย์ราชวงศ์และนักรบระดับสูงของฝ่ายศัตรูเมื่อสงครามสิ้นสุดและกองทัพผู้ชนะเดินทางกลับเข้าสู่มหานครพร้อมเฉลยศึกพิธีกรรมที่น่าสะพรึงกลัวและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็จะเริ่มขึ้นณลานจัตุรัสกลางเมืองเบื้องหน้าฝูงชนนับหมื่นเฉลยศึกระดับสูงที่เคยสวมใส่เครื่องประดับหยกและขนนกอันวิจิตรจะถูกเปลื้องผ้าออกจนเหลือเพียงผ้าเตี่ยวถูกบังคับให้คุกเข่าลงบนขั้นบันไดของพีระมิดในขณะที่กษัตริย์ผู้ชนะคูฮูอาฮาวจะก้าวออกมาในชุดเต็มยศที่หนักอึ้งไปด้วยหยกและขนนกเกวซอชาวมายาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าจักรวาลนี้ถูกหล่อเลี้ยงไว้ด้วยเลือดถวยเทพได้สละเลือดของตนเพื่อสร้างมนุษย์ดังนั้นมนุษย์จึงต้องตอบแทนด้วยสิ่งเดียวกันหากไม่มีเลือดพระอาทิตย์จะไม่ขึ้นฝนจะไม่ตกและจักรวาลจะล่มสลายและเลือดที่มีพลังอำนาจมากที่สุดคือเลือดของกษัตริย์และสายเลือดราชวงศ์เฉลยศึกระดับสูงจะถูกนำตัวไปผูกติดกับแท่นหินทรงกลมนักบวชชั้นสูงที่ร่างกายฉโลมไปด้วยสีฟ้าสีแห่งการบูชายันจะก้าวเข้ามาพร้อมกับมีดทำจากหินออฟซิเดียนหรือหินเหล็กไฟในพริบตาเดียวมีดคมกริบจะกรีดลงใต้ซี่โครงของเฉลยนักบวชจะล้วงมือเข้าไปและกระชากหัวใจที่ยังคงเต้นตุบๆออกมาชูขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อถวายแด่ทวยเทพร่างที่ไร้วิญญาณจะถูกถีบกลิ้งตกลงมาตามขั้นบันไดที่สูงชันทิ้งรอยเลือดสีแดงฉานเป็นทางยาวแต่ไม่ใช่เพียงแค่ศัตรูเท่านั้นที่ต้องหลั่งเลือดกษัตริย์ของชาวมายาเองก็ต้องเจ็บปวดเพื่อรักษาความสมดุลของโลกในพิธีกรรมที่เรียกว่าการหลั่งเลือดกษัตริย์จะนั่งคุกเข่าใช้เหงี่ยงของปลากระเบนที่แหลมคมดุจเข็มหรือเชือกที่ร้อยด้วยหนามของต้นโคม่านแทงทะลุผ่านลิ้นหรือแม้แต่อวัยวะเพศของตนเองดึงเชือกหนามนั้นให้รูดผ่านเนื้อเยื่ออย่างช้าๆปล่อยให้เลือดศักดิ์สิทธิ์หยดลงบนกระดาษที่ทำจากเปลือกไม้ต้นมะเดื่อจากนั้นกระดาษชุ่มเลือดจะถูกนำไปเผาในชามธูปควันสีขาวที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าจากการเผาไหม้นั้นชาวมายาเชื่อว่ามันคือภาพนิมิตของพญางูแห่งจินตภาพที่จะเลื้อยลงมาจากสวรรค์นำพาเสียงกระซิบและคำพยากรณ์จากบรรพบุรุษและถวยเทพมาสู่กษัตริย์เป็นการตอกย้ำอำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครกล้าท้าทายในยุคคลาสสิกนี้ความรุ่งเรืองและอำนาจถูกสลักฝังไว้ในก้อนหินนับไม่ถ้วนพวกเขาบันทึกชัยชนะและการนองเลือดเหล่านี้ลงบนศิลาจารึกแท่งหินสูงหลายเมตรที่ตั้งเรียงรายอยู่ตามลานกว้างด้วยตัวอักษรภาพหรือไฮโรกลิฟที่ซับซ้อนและงดงามที่สุดซึ่งมันจะนำเราไปสู่ความมหัศจรรย์ของมันสมองชาวมายาเป็นเวลานานนับร้อยปีที่นักโบราณคดีชาวยุโรปตะวันตกเดินทางมาพบซากเมืองมายาและได้แต่นั่งงุนงงอยู่หน้าแท่งหินที่สลักลวดลายใบหน้าคนสัตว์และสัญลักษณ์ประหลาดเรียงต่อกันเป็นแถวพวกเขาเคยเชื่อว่านี่คือสัญลักษณ์ทางดาราศาสตร์หรือรูปเคารพที่ไม่มีความหมายเป็นตัวอักษรจนกระทั่งในศตวรรษที่20โลกถึงได้รู้ซึ้งว่าสิ่งที่ชาวมายาสลักไว้คือระบบการเขียนที่สมบูรณ์และซับซ้อนที่สุดในทวีปอเมริกาอักษรมายาไม่ใช่อักษรพยัญชนะแบบ A B C D แต่เป็นการผสมผสานระหว่างคำที่ภาพหนึ่งภาพมีความหมายเป็นคำหนึ่งคำและพยางค์ที่ใช้แทนเสียงอาลักษ์ชาวมายาถือเป็นชนชั้นสูงพวกเขาไม่เพียงแต่สลักอักษรเหล่านี้ลงบนหินแข็งๆแต่ยังวาดมันลงบนเครื่องปั้นดินเผาและที่สำคัญที่สุดคือการเขียนลงบนสมุดข่อยที่ทำจากเปลือกไม้ต้นมะเดื่อ
พับทบไปมาเหมือนแผ่นพับกระดาษเหล่านี้ถูกเคลือบด้วยปูนขาวบางๆก่อนที่อารักษ์จะใช้ผู้กันขนสัตว์วาดอักษรและภาพสีสันสดใสลงไปบันทึกทั้งประวัติศาสตร์กษัตริย์ตำนานเทพเจ้าตำราดาราศาสตร์และฤกษ์ยามในการทำสงครามแต่โศกนาฏกรรมทางประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 16 เมื่อบาทหลวงชาวสเปนชื่อดิเอโกเดอลันดามองว่าคัมภีร์เหล่านี้เป็นผลงานของปีศาจเขาได้สั่งให้รวบรวมสมุดข่อยของชาวมายานับพันเล่มมากองรวมกันแล้วจุดไฟเผาทิ้งการเผาหนังสือครั้งนั้นเปรียบเสมือนการกรีดเอาสมองและความทรงจำของอารยธรรมมายาโยนลงกองเพลิงทุกวันนี้มีสมุดข่อยมายาที่รอดชีวิตจากการเผาทำลายและหลงเหลือมาถึงปัจจุบันเพียงแค่ 4 เล่มในโลกเท่านั้นเพื่อที่จะสร้างปฏิทินและคำนวณการโคจรของดวงดาวได้แม่นยำชาวมายาจำเป็นต้องมีระบบคณิตศาสตร์ที่ทรงพลังในขณะที่โลกตะวันตกเช่นโรมันยังคงง่วนอยู่กับการใช้สัญลักษณ์ I V X L C ที่บวกและคูณได้ยากลำบากและในขณะที่อาระเบียยังไม่ได้เผยแพร่เลขฮินดูอาราบิกชาวมายาที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกได้คิดค้นระบบคณิตศาสตร์ของตนเองที่เรียบง่ายแต่งดงามอย่างเหลือเชื่อระบบของพวกเขาคือคณิตศาสตร์ฐาน 20ทำไมต้องเป็นเลข 20คำตอบนั้นแสนจะเรียบง่ายและเป็นธรรมชาติที่สุดเพราะชาวมายาในยุคโบราณไม่ได้สวมรองเท้าหุ้มส้นพวกเขาจึงนับตัวเลขจากนิ้วมือและนิ้วเท้ารวมกันได้20นิ้วพอดิบพอดีความอัจฉริยะขั้นสุดของพวกเขาคือการใช้สัญลักษณ์เพียงแค่3ตัวในการคำนวณตัวเลขตั้งแต่หลักหน่วยไปจนถึงหลักล้านจุดมีค่าเท่ากับ1ขีดมีค่าเท่ากับ5เปลือกหอยมีค่าเท่ากับ0หรือเลข0ชาวมายาคือหนึ่งในอารยธรรมแรกของโลกมนุษย์ร่วมกับอินเดียและบาบิโลนที่เข้าใจและประดิษฐ์สัญลักษณ์แทนความหมายของคำว่าศูนย์ความว่างเปล่าที่ไม่ใช่อากาศแต่มันคือตัวยึดตำแหน่งที่ทำให้การคำนวณทางคณิตศาสตร์แบบทวีคูณเป็นไปได้นักปรัชญาและนักดาราศาสตร์มายาสามารถบวกลบและคูณตัวเลขทางดาราศาสตร์ที่มีค่ามหาศาลได้อย่างแม่นยำโดยการเรียงสัญลักษณ์จุดและขีดเหล่านี้ขึ้นไปเป็นชั้นๆเมื่อมีคณิตศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบพวกเขาก็หันหน้ามองขึ้นสู่ท้องฟ้าชาวมายาหมกมุ่นกับเวลาอย่างเข้ากระดูกดำพวกเขามองว่าเวลาไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงจากอดีตสู่อนาคตแล้วหายไปแต่เวลาคือวัฏจักรที่หมุนวนเป็นวงกลมเหมือนฟันเฟืองที่ขบกันไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุดสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วจะวนกลับมาเกิดซ้ำอีกทวยเทพและกษัตริย์ในอดีตจะกลับมาจุติในรูปใหม่ดังนั้นการคำนวณเวลาล่วงหน้าให้แม่นยำที่สุดจึงหมายถึงการอย่างรู้อนาคตและหลีกเลี่ยงหายนะได้พวกเขาพัฒนาปฏิทินที่ซับซ้อนและแม่นยำจนน่าขนหุกโดยหลักๆแล้วมีปฏิทินที่ทำงานประสานกัน3ระบบคือปฏิทินศักดิ์สิทธิ์หรือซอลคินมี260วันใช้สำหรับพิธีกรรมทางศาสนาและตั้งชื่อเด็กเกิดใหม่260วันนี้เชื่อว่ามาจากระยะเวลาการตั้งครรภ์ของมนุษย์หรือช่วงเวลาระหว่างฤดูเพาะปลูกปฏิทินสุริยคติหรือหาบมี185วันใช้สำหรับการเกษตรประกอบด้วย18เดือนเดือนละ20วันรวมเป็น360วันและมีอีก5วันสุดท้ายที่เรียกว่าวาเย็บซึ่งชาวมายาถือว่าเป็นวันอัปมงคลใน5วันนี้ประตูยมโลกจะเปิดออกผู้คนจะเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่สระผมไม่หลับนอนด้วยกันและรอให้ช่วงเวลาเลวร้ายนี้ผ่านไปวัฏจักรปฏิทินเมื่อนำฟันเฟืองของปฏิทิน260วันมาขบกับฟันเฟืองของปฏิทิน365วันมันจะหมุนวนมาบรรจบกันที่จุดเดิมในทุกๆ52ปีเปรียบเสมือนการนับรอบอายุ1แซยิดของคนจีนทุกๆครบรอบ52ปีชาวมายาจะหวาดกลัวว่าโลกอาจถึงการอวสานกษัตริย์ต้องทำพิธีดับไฟทั้งเมืองแล้วจุดไฟใหม่ขึ้นมาเพื่อต่ออายุให้จักรวาลเดินหน้าต่อไปแล้วตำนานโลกแตกปี2012มาจากไหน
มันมาจากระบบปฏิทินที่ 4ที่เรียกว่าปฏิทินนับยาวเนื่องจากวัฏจักร52ปีนั้นสั้นเกินไปสำหรับการบันทึกประวัติศาสตร์ระดับพันปีชาวมายาจึงสร้างปฏิทินนับยาวขึ้นมาเพื่อระบุวันแบบเจาะจงโดยพวกเขาคำนวณจุดเริ่มต้นของโลกใบนี้ไว้ที่วันที่11สิงหาคม3114ปีก่อนคริสตกาลตามปฏิทินเกรกอเรียนของเราชาวมายานับรอบเวลาที่ใหญ่ที่สุดรอบหนึ่งว่าบักตุนซึ่ง1บักตุนกินเวลาประมาณ394ปีและวัฏจักรใหญ่ของพวกเขาจะจบลงเมื่อครบ13บักตุนวันที่ครบกำหนด13บักตุนนี้เองที่ไปตรงกับวันที่21ธันวาคมคศ2012คนในยุคปัจจุบันเอาเรื่องนี้ไปผูกติดกับนิยายและฮอลลีวูดสร้างข่าวลือว่าชาวมายาทำนายว่าโลกจะแตกมีอุกกาบาตพุ่งชนหรือแกนโลกพลิกกลับด้านแต่ความจริงในหลักฐานทางโบราณคดีชาวมายาไม่เคยจารึกว่าโลกจะแตกในปี2012เลยสำหรับพวกเขาการสิ้นสุดรอบ13บักตุนก็เหมือนกับเราฉลองคืนข้ามปีในวันที่31ธันวาคมมันคือการเฉลิมฉลองเพื่อปิดหน้าปฏิทินเก่าและเปิดหน้าต่างสู่บักตุนที่14หรือรอบเวลาใหม่เท่านั้นเองอารยธรรมที่คำนวณตัวเลขได้หลักล้านและเข้าใจความว่างเปล่าของเลขศูนย์กลับไม่ได้ใช้ความรู้นี้เพื่อสร้างเครื่องจักรหรือยานพาหนะแต่พวกเขาใช้มันเพื่อมัดรวมตัวเองเข้ากับท้องฟ้าเข้ากับความศักดิ์สิทธิ์และเข้ากับยมโลกด้วยความรู้ทางดาราศาสตร์ที่ล้ำเลิศสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่และความศรัทธาที่แลกมาด้วยเลือดอารยธรรมมายายุคคลาสสิกดูเหมือนจะเจริญรุ่งเรืองจนไม่มีวันดับสูญประชากรในภูมิภาคนี้พุ่งสูงถึงประมาณ 10-15 ล้านคนมหานครอย่างติคานหนาแน่นไปด้วยผู้คนนับแสนแต่แล้วเมื่อก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่9ราวคศ800ถึง900สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเสียงสิวที่สลักหินจารึกค่อยๆเงียบลงการก่อสร้างพีระมิดหยุดชะงักกษัตริย์ไร้ซึ่งอำนาจสั่งการและที่น่าตกใจที่สุดคือผู้คนนับล้านพากันอพยพทิ้งเมืองหลวงอันวิจิตรการตาปล่อยให้ป่าดิบชื้นกลืนกินความยิ่งใหญ่จนกลายเป็นเพียงซากปรักหักพังใต้ร่มไม้นี่คือสิ่งที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่าการล่มสลายของอารยธรรมมายายุคคลาสสิกซึ่งเป็นหนึ่งในปริศนาที่โด่งดังที่สุดในโลกโบราณทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวหรือตำนานโรคระบาดล้างเผ่าพันธุ์เคยถูกหยิบยกมาอธิบายแต่ความจริงที่นักโบราณคดีค้นพบผ่านการเจาะตะกอนดินและวงปีต้นไม้นั้นน่ากลัวและเป็นรูปธรรมกว่ามากมันไม่ใช่เหตุการณ์ชั่วข้ามคืนแต่เป็นโดมิโนแห่งความหายนะที่ชาวมายาสร้างขึ้นมาเองประชากรล้นขีดจำกัดเมื่อยุคทองมาถึงคนก็ล้นหลามเกินกว่าที่ผืนดินจะผลิตข้าวโพดมาเลี้ยงดูได้เพียงพอถูกตารางนิ้วถูกถางป่าเพื่อทำเกษตรกรรมการทำลายระบบนิเวศด้วยความเชื่อเพื่อสร้างบารมีกษัตริย์ในเมืองต่างๆแข่งกันสร้างพีระมิดและฉาบมันด้วยปูนสตุกโคสีขาวสะอาดตาแต่การจะทำปูน1 ตันต้องใช้ไม้สดถึง5 ตันมาเผาไฟป่าไม้หลายแสนเอเคอร์ถูกโค่นทำลายจนเหี้ยนเตียนเมื่อไม่มีต้นไม้หน้าดินก็พังทลายอุณหภูมิโดยรอบเมืองพุ่งสูงขึ้นภัยแล้งระดับหายนะการตัดไม้ทำลายป่าอย่างมหาศาลประกอบกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกทำให้เกิดภัยแล้งรุนแรงต่อเนื่องยาวนานหลายทศวรรษอ่างเก็บน้ำที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่แห้งขอดจนถึงก้นบึ้งเมื่อข้าวยากหมากแพงน้ำไม่มีกินกษัตริย์ที่เคยอ้างตัวเป็นเทพเจ้าก็ไม่สามารถทำพิธีเรียกฝนได้อีกต่อไปศรัทธาของประชาชนพังทลายนครรัฐต่างๆหันมาทำสงครามกันเองอย่างบ้าคลั่งไม่ใช่เพื่อพิธีกรรมแห่งดวงดาวอีกต่อไปแต่เพื่อแย่งชิงน้ำและอาหารในที่สุดโครงสร้างสังคมก็รับน้ำหนักไม่ไหวระบบทรุดทรงลงประชาชนอดอยากล้มตายและผู้ที่รอดชีวิตก็เดินทิ้งเมืองหลวงทิ้งมหาพีระมิดไว้เบื้องหลังเพื่ออพยพขึ้นเหนือไปสู่แหล่งน้ำใหม่ทิ้งยุคคลาสสิกอันรุ่งโรจน์ให้กลายเป็นเพียงความเงียบงันกลางพงไพรหลังจากการล่มสลายใหญ่ในยุคคลาสสิกป่าดิบชื้นตอนใต้ของกัวเตมาลาได้กลืนกินมหานครอย่างติคานและคาลักมุนไปหมดสิ้นแต่ว่าชาวมายาไม่ได้สูญพันธุ์
พวกเขาเพียงแต่ละทิ้งแผ่นดินที่ตายแล้วและอพยพครั้งมโหฬารมุ่งหน้าขึ้นเหนือสู่ดินแดนที่แห้งแล้งและกันดารกว่าอย่างคาบสมุทรยูคาทานในเม็กซิโกปัจจุบันดินแดนแห่งนี้ไม่มีแม่น้ำผิวดินสายใหญ่ให้พึ่งพาเป็นเพียงแผ่นหินปูนกว้างใหญ่ที่กักเก็บน้ำไว้ใต้ดินเท่านั้นชาวมายาในยุคหลังคลาสสิกจึงต้องพึ่งพาหลุมยบเซโนเตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และรอบๆเซโนเตศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เองที่มหานครแห่งใหม่ได้กำเนิดขึ้นมหานครที่ผสมผสานอิทธิพลจากชนเผ่าทางเหนือคือชาวโทนเต็กจนเกิดเป็นความยิ่งใหญ่ที่แตกต่างออกไปนั่นคือชิเชนอิตซาลืมภาพกษัตริย์ที่อ้างตัวเป็นเทพเจ้าและกรีดเลือดตัวเองบนยอดพีระมิดไปได้เลยในยุคนี้โครงสร้างการปกครองเปลี่ยนไปสู่ระบบสภาที่ขุนนางและนักบวชแบ่งปันอำนาจกันสถาปัตยกรรมก็เปลี่ยนรูปไปมันเปิดกว้างขึ้นมีลานเสานับพันท่อนสะท้อนถึงการเน้นการค้าขายและการเปิดรับผู้คนจากต่างแดนแต่สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความอัจฉริยะที่แท้จริงของชิเชนอิตซาคือมหาพีระมิดกลางเมืองที่ชาวสเปนเรียกว่าเอลกาสติโยหรือวิหารแห่งคูคุนคานคูคุนคานคือเทพเจ้าองค์ใหม่ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคนี้มีรูปลักษณ์เป็นอสรพิษขนนกวิหารแห่งนี้ไม่ใช่สิ่งก่อสร้างแต่มันคือปฏิทินหินขนาดยักษ์ที่สะท้อนความหมกมุ่นเรี่ยงเวลาและดาราศาสตร์ของชาวมายาอย่างถึงขีดสุดพีระมิดนี้มีบันได4ด้านละ91ขั้นเมื่อรวมกับฐานวิหารชั้นบนสุดจะได้365ขั้นพอดีกับจำนวนวันใน1ปีสุริยคติแต่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงจะปรากฏขึ้นเพียงปีละ2 ครั้งเท่านั้นคือในวันวสันตวิสุวัตและสารถวิสุวัตซึ่งเป็นวันที่กลางวันยาวเท่ากับกลางคืนในตอนบ่ายของ2 วันนี้แสงอาทิตย์ที่สาดส่องทำมุมพอดีกับมุมของชั้นพีระมิดจะทอดเงาเป็นแนวคดเคี้ยวพาดลงมาตามขอบบันไดด้านทิศเหนือเงาดำนั้นจะเชื่อมต่อพอดีกับรูปสลักหัวงูยักษ์ที่บานบันไดสร้างภาพลวงตาที่น่าขนลุกและงดงามราวกับว่าพญางูคูคุนคานกำลังเลื้อยลงมาจากสวรรค์เพื่อมาเยือนโลกมนุษย์ฝูงชนนับหมื่นที่ลานกว้างจะโห่ร้องด้วยความศรัทธาเป็นสัญญาณจากสวรรค์ว่าฤดูเพาะปลูกหรือฤดูเก็บเกี่ยวได้เริ่มต้นขึ้นแล้วชาวมายาเชื่อว่าจักรวาลถูกแบ่งออกเป็น3 ชั้นโดยมีต้นไม้ยักษ์ศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าต้นเซออิบาเป็นแกนกลางรากของมันยังลึกลงสู่ยมโลกลำต้นคือโลกมนุษย์และกิ่งก้านสาขาแผ่ขยายทะลุเมฆขึ้นไปค้ำจุนสวรรค์ทั้ง13 ชั้นส่วนโลกบาดาลที่รากไม้ชอนชัยลงไปนั้นพวกเขาเรียกมันว่าชิบัลบาซึ่งแปลตรงตัวว่าสถานที่แห่งความหวาดกลัวชิบัลบาไม่ใช่ขุมนรกที่มีไฟลุกท่วมแบบความเชื่อของชาวตะวันตกแต่มันคือเขาวงกฏใต้ดินที่มืดมิดเย็นเหยียบและเต็มไปด้วยความตายปกครองโดยลอร์ดแห่งชิบัลบาถวยเทพแห่งโรคระบาดอดอยากและความเจ็บปวดวิญญาณของคนตายทุกคนจะต้องเดินทางลงสู่ชิบัลบาเพื่อเผชิญกับบททดสอบสุดโหดเช่นการข้ามแม่น้ำที่เต็มไปด้วยหนองและเลือดหรือการเอาชีวิตรอดในบ้านที่เต็มไปด้วยค้างคาวดูดเลือดและใบมีดที่แกว่งไปมาชาวมายาจะลงไปสู่ชิบัลบาได้อย่างไรคำตอบอยู่ทั่วคาบสมุทรยูคาทานซึ่งเป็นแผ่นหินปูนขนาดใหญ่เมื่อน้ำใต้ดินกัดเซาะหินปูนจนโพรงพังทลายลงมามันได้สร้างหลุมยุบขนาดมหึมาที่เผยให้เห็นแหล่งน้ำสีฟ้าใสแจ๋วอยู่เบื้องล่างสิ่งนี้เรียกว่าเซโนเตะสำหรับเราในปัจจุบันเซโนเตะอาจเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามสำหรับการดำน้ำแต่สำหรับชาวมายามันคือประตูมิติที่เชื่อมตรงสู่ยมโลกชิบัลบาและเป็นที่พำนักของเทพชากเทพเจ้าแห่งสายฝนในยามที่เกิดภัยแล้งรุนแรงฝนไม่ตกตามฤดูกาลกษัตริย์และนักบวชจะจัดขบวนแห่สุดอลังการมาที่ปากหลุมเซโนเตะเสียงกลองและบทสวดจะดังก้องกังวานก่อนที่พวกเขาจะโยนเครื่องบรรณาการล้ำค่าลงไปในน้ำลึกไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผาหยกทองคำยางไม้โคปานและที่ขาดไม่ได้คือมนุษย์นักดำน้ำเชิงโบราณคดีในยุคปัจจุบันได้ลงไปสำรวจก้นบึ้งของเซโนเตะหลายแห่งและสิ่งที่พวกเขาพบคือโครงกระดูกมนุษย์จำนวนมหาศาลสวมใส่เครื่องประดับหยกอันวิจิตร
ส่วนใหญ่ไม่ใช่ชายชะกันแต่เป็นเด็กและหญิงสาวพรหมจรรย์ผู้เป็นดั่งความบริสุทธิ์สุดๆที่ชาวมายาเชื่อว่าเทพชากโปรดปรานการถูกผลักตกลงไปในหลุมลึกหลาย10 เมตรเพื่อจมน้ำตายในความมืดมิดถือเป็นเกียรติยศสูงสุดที่ครอบครัวผู้ถูกเลือกเชื่อว่าลูกหลานของตนจะได้ไปอยู่กับทวยเทพโดยตรงความเชื่อเรื่องการต่อสู้กับยมโลกยังถูกจำลองออกมาในรูปแบบของสิ่งที่อาจเรียกได้ว่าเป็นกีฬาประเภททีมที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกานั่นคือเกมบอลมายาหรือพอกทาพอกตั้งชื่อตามเสียงของลูกบอลยางที่กระทบกำแพงหินใจกลางมหานครทุกแห่งจะมีสนามบอลสร้างเป็นรูปตัวไอขนาบข้างด้วยกำแพงหินลาดเอียงที่สูงชันบนกำแพงนั้นจะมีห่วงหินสลักลายสอดแทรกอยู่สูงจากพื้นหลายเมตรนี่ไม่ใช่เกมกีฬาเพื่อความบันเทิงหรือการแข่งขันกระชับมิตรแต่มันคือพิธีกรรมทางศาสนาที่เดิมพันด้วยชีวิตอ้างอิงจากคัมภีร์โปปนวูฮีโร่ฝาแฝดชาวมายาได้ลงไปแข่งขันเกมบอลกับหลอดแห่งชิบัลบาในยมโลกเพื่อแก้แค้นให้กับบิดาการแข่งขันบนโลกมนุษย์จึงเป็นการจำลองการต่อสู้ระหว่างแสงสว่างและความมืดกติกาที่ทำให้มันเป็นกีฬาสุดโหดผู้เล่น2 ทีมทีมละ 2-5 คนต้องเดาะลูกบอลให้ลอดห่วงหินที่อยู่สูงลิฟหรือทำคะแนนตามกติกาของแต่ละเมืองข้อห้ามเด็ดขาดห้ามใช้มือและฝ่ามือเตะลูกบอลพวกเขาต้องใช้เพียงสะโพกต้นขาหัวเข่าและข้อศอกเท่านั้นในการกระแทกลูกบอลไม่ได้ทำจากหนังสัตว์เป่าลมแต่ทำจากยางพาราดิบที่ต๋มและปั้นจนแข็งเกือบเท่าก้อนหินลูกบอลนี้มีขนาดตั้งแต่ลูกซอฟต์บอลไปจนถึงลูกแตงโมและหนักได้ถึง 3-4 กิโลกรัมเลยทีเดียวลองจินตนาการถึงลูกบอลยางแข็งๆน้ำหนัก4 กิโลกรัมพุ่งเข้าใส่กระดูกซี่โครงหรือใบหน้าด้วยความเร็วสูงแม้ผู้เล่นจะสวมเข็มขัดหนังและแผ่นรองกระแทกที่สะโพกและเข่าแต่การบาดเจ็บสาหัสกระดูกหักหรือบอบช้ำภายในจนเสียชีวิตคาลานประลองเป็นเรื่องปกติแต่ความสยองขวัญที่แท้จริงรออยู่หลังจบเกมในแมตช์สำคัญระดับนานาชาติที่ใช้เฉลยพฤกษ์มาเป็นผู้เล่นเพื่อตัดสินชะตากรรมของเมืองทีมที่แพ้กัปตันทีมจะถูกนำตัวไปที่ลานประหารและถูกตัดหัวเลือดที่พุ่งกระฉูดออกจากลำคอจะถูกวาดเป็นภาพสัญลักษณ์ของงูหลายหัวที่พุ่งออกมาหล่อเลี้ยงผืนดินให้คงความอุดมสมบูรณ์ส่วนหัวกะโหลกของผู้แพ้จะถูกนำไปเสียบประจานบนชั้นวางกะโหลกที่เรียกว่าซอมปันตริอารยธรรมมายาในยูคาทันดำเนินต่อไปผ่านการค้าขายการล่มสลายของชิเชนอิตซาและการผงาดขึ้นของนครมายาปันพวกเขายังคงสลักหินอ่านดูดาวและทำสงครามกันเองจนกระทั่งเข้าสู่ช่วงต้นศตวรรษที่16ลางร้ายที่ไม่อาจคำนวณได้จากดวงดาวก็ปรากฏขึ้นที่เส้นขอบฟ้าของท้องทะเลปีคศ1511ชาวมายาที่ชายฝั่งได้พบเห็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยจินตนาการถึงมันคือภูเขาไม้ขนาดยักษ์ที่ลอยอยู่บนน้ำและบนนั้นมีสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดคือผู้ชายผิวขาวที่มีขนดกเต็มใบหน้าสวมใส่เสื้อผ้าที่ทำจากหินสีเงินแวววาวพวกเขามีอาวุธท่อนเหล็กที่สามารถพ่นไฟและส่งเสียงคำรามดังฟ้าร้องคือปืนคาบศิลาและที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือพวกเขาขี่สัตว์ประหลาด4 ขาตัวมหึมาคือม้าซึ่งชาวพื้นเมืองอเมริกาไม่เคยเห็นม้ามาก่อนในชีวิตบางคนถึงกับคิดว่าคนและม้าคือสัตว์ประหลาดร่างเดียวกันนี่คือการมาเยือนของชาวสเปนนำโดยผู้กระหายทองคำและดินแดนการปะทะกันของ2 โลกเริ่มต้นขึ้นกองทัพมายาที่คุ้นเคยกับกระบองฝังหินออฟซิเดียนต้องเผชิญกับดาบเหล็กกล้าปืนใหญ่และกองทหารม้าที่พุ่งทะลวงแนวรบได้อย่างง่ายดายแต่ชาวมายาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆด้วยความที่ชาวมายาไม่มีเมืองหลวงศูนย์กลางเพียงแห่งเดียวแต่แบ่งเป็นนครรัฐเล็กๆการพิชิตมายาของสเปนจึงเป็นสงครามกองโยนที่ยืดเยื้อโหดร้ายและยาวนานกว่า170 ปีแต่สิ่งที่ฆ่าชีวิตชาวมายาและทำลายอารยธรรมนี้จนย่อยสลายไม่ใช่คมดาบหรือดินปืนแต่คือนักฆ่าล่องหนที่ชาวสเปนนำติดตัวข้ามมหาสมุทรมาด้วยนั่นคือโรคระบาดอย่างฝีดาษไข้หวัดใหญ่และหัดภูมิคุ้มกันของชาวพื้นเมืองอเมริกาเป็นศูนย์สำหรับโรคเหล่านี้เชื้อโรคลุกลามไปในอากาศและแหล่งน้ำเร็วกว่ากองทัพสเปน
ผิวหนังของพวกเขาผุพองเป็นไข้สูงและล้มตายลงราวกับใบไม้ร่วงภายในเวลาไม่ถึงศตวรรษประชากรชาวมายากว่า 90% หลายล้านคนถูกกวาดล้างจนแทบสูญสิ้นเผ่าพันธุ์เมืองที่เคยคึกคักกลายเป็นสุสานขนาดใหญ่ในปีคศ 1562 บาทหลวงดิเอโกเดอลันดาได้จัดพิธีเผาทำลายรูปเคารพและสมุดข่อยของชาวมายานับหมื่นเล่มที่เมืองมานีเปลวไฟในวันนั้นได้เผาผลาญความรู้ด้านดาราศาสตร์คณิตศาสตร์ประวัติศาสตร์และวรรณกรรมที่สะสมมากว่า 2,000 ปีจนกลายเป็นเท่าฐานปิดตายภูมิปัญญาของชาวมายาไปตลอดกาลที่มั่นสุดท้ายของกษัตริย์มายาที่อิสระคือนครบนเกาะกลางทะเลสาบชื่อตายาเซาในกัวเตมาลาพวกเขายืนหยัดต่อต้านปืนใหญ่ของสเปนอย่างโดดเดี่ยวจนกระทั่งถูกพิชิตแตกพ่ายไปในปีคศ 1697 ปิดฉากอารยธรรมมายาในฐานะรัฐเอกราชอย่างเป็นทางการเมื่อเรื่องราวเดินทางมาถึงตรงนี้คุณอาจรู้สึกหดหู่และคิดว่าอารยธรรมมายาได้สาบสูญไปจากโลกใบนี้แล้วเหมือนกับไดโนเสาร์แต่นั่นคือความเข้าใจผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับซากปรักหักพังของมหาพีระมิดติคานอาจถูกรากไม้ชอนชัยชั่วกับชั่วกันปฏิทินรอบ 13 บักตุนอาจสิ้นสุดลงไปแล้วในหน้าประวัติศาสตร์แต่ชาวมายาไม่ได้สูญพันธุ์นะครับวันนี้หากคุณเดินทางไปที่ราบสูงในกัวเตมาลาแขวนเชียปาสในเม็กซิโกหรือในเบลิสคุณจะได้พบกับลูกหลานสายเลือดมายาที่มีชีวิตอยู่กว่า 6 ล้านคนพวกเขายังคงพูดภาษามายันที่มีมากถึงเกือบ 30 ถิ่นผู้หญิงยังคงสวมใส่เสื้อผ้าทอมือวิปิลที่มีลวดลายทางเรขาคณิตสืบทอดมาจากยุคคลาสสิกชาวไร่ยังคงปลูกข้าวโพดด้วยวิถีทางเดิมและลึกเข้าไปในภูเขานักบวชพื้นเมืองที่เรียกว่า Day Keepers ยังคงแอบจุดไฟทำพิธีบูชาเทพเจ้าแห่งสายฝนและคำนวณฤกษ์ยามตามปฏิทินศักดิ์สิทธิ์ 260 วันอย่างลับๆท่ามกลางยุคสมัยของสมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ตอารยธรรมมายาจึงไม่ใช่เรื่องราวของอดีตที่ตายซากครับมันคือบทพิสูจน์ถึงความทรหดของมนุษยชาติพวกเขาสร้างมหานครกลางป่าที่เลวร้ายที่สุดไขความลับของจักรวาลด้วยตาเปล่าเอาชีวิตรอดจากการล่มสลายทางนิเวศวิทยาและหยัดยืนผ่านการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาได้เมื่อคุณมองดูดวงดาวบนท้องฟ้าในคืนนี้ขอให้จินตนาการถึงสายตาของนักดาราศาสตร์มายาเมื่อ 2,000 ปีก่อนที่เฝ้ามองดวงดาวดวงนี้เดียวกันด้วยความเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่ามนุษย์ธรรมชาติและจักรวาลล้วนถูกผูกร้อยไว้ด้วยกันในวัฏจักรแห่งการเวลาที่ไม่มีวันสิ้นสุด